กันอีกวิดีโอหนึ่งนะครับหลังจากที่พาชมรถในอู่บุโรทั่งนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอู่ซ่อมรถอเมริกันนะครับก็นอกจากได้เห็นรถคันที่ยังไม่เสร็จเมื่อกี้เราไปดูรถในอู่เนี่ยกำลังทำกันอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูรถคันที่เสร็จแล้วบ้างว่าออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าผมโชคดีมากที่ได้มาเจอนะครับคันนี้ก็คือบิวอิกนะครับปี1947ค่ะโอ้อันนี้น่าจะหาดูยากไหมครับคันนี้ค่ะคันนี้เป็นบิวอิกนะคะปี1947นะคะเป็นคูเป้นะคะลักษณะจะเป็น2ประตูนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะหายากเลยค่ะในบ้านเรานะคะรถตัวนี้นะคะเท่าที่มีเรียกว่ามีรูปเป็นหลักฐานนะคะมีใช้ในสมัยน่าจะเป็นสมัยปรีดีพนมยงค์ค่ะเขาใช้รถประจำตำแหน่งณขณะนั้นค่ะรุ่นนี้นะครับใช่ค่ะใช่โอ้อันนี้ไม่ได้เห็นวิ่งตามถนนบ่อยๆแน่ๆนะครับใช่ค่ะโอ้แล้วรูปทรงนี้คลาสสิกมากปี1947นี่ตอนนี้นี่น่าจะสักประมาณกี่ปีอายุก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก71 ปีค่ะราวๆนั้นค่ะโอ้โหอีกไม่กี่ปีก็จะ100แล้วนะครับเนี่ยตอนมานี่สภาพเป็นยังไงครับสภาพต้องยอมรับเลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะผุเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าโชคดีเนื่องจากอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโลโก้ต่างๆนะคะมันค่อนข้างที่จะครบเพราะฉะนั้นจะทำให้ทางอู่และช่างเนี่ยมีกำลังใจในการทำนิดนึงเพราะว่าส่วนที่ยากที่สุดนะคะก็คือพวกโลโก้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นขอบตาไฟนะคะกระจังหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามันผุหรือว่ามันไม่มีมาเนี่ยงานบูรณะจะล่าช้าและยากมากเลยทีเดียวค่ะคันนี้ใช้เวลาทำเอาไม่นับรอคิวนะครับเอาตั้งแต่เริ่มทำจนถึงตอนนี้กี่เดือนครับนับเป็นเดือนไม่ได้เลยค่ะคันนี้อยู่ที่น่าจะประมาณสัก1 ปีเต็มเลยค่ะอ๋อโอ้โหเพราะว่าต้องใช้เวลาเก็บรายละเอียดต่างๆใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะจากที่ดูเนี่ยฮะตอนนี้มันดูสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะแค่เฉพาะชุดหน้าเนี่ยอย่างพวกกระจังนะฮะแล้วก็โลโก้ตัวเนี้ยสวยมากใช่ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าอุปกรณ์พวกชุดตกแต่งต่างๆเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะครบนะคะทำให้ถือว่าโชคดีในระดับหนึ่งค่ะที่งานบูรณะเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะแล้วที่เห็นก่อนที่จะมาสวยได้ขนาดนี้เนี่ยมันผ่านความยากลำบากมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะอ๋อเช่นอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นงานปะผุก็ตามนะคะก็ค่อนข้างที่จะทำเยอะพอสมควรเลยค่ะแล้วก็อุปกรณ์ภายในไม่ว่าจะเป็นเกจหน้าปัดนะคะเราจะต้องมาโมดิฟายใหม่นะคะเพื่อให้ใช้งานได้จริงนะคะซึ่งบางส่วนก็ใช้งานได้บางส่วนก็ทำออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะคะก็ยังต้องคงอยู่ให้ติดตั้งไปอย่างนั้นนะคะคันนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยสภาพก็จะสนิมเหมือนที่เราเดินดูรถคันอื่นๆในอู่ใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่าพวกคิ้วพวกโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ค่อนข้างครบค่ะแล้วสีตัวรถนี้อ้างอิงตามรูปแบบเดิมของมันเลยหรือเปล่าครับใกล้เคียงเลยค่ะสีตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำซูเปอร์แบล็กนะคะตัดกับสีเทานะคะของ Porsche นะคะคันนี้ก็คือเจ้าของให้ทำออกมาในรูปแบบเหมือนบูรณะนะครับให้กลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะจุดประสงค์ของลูกค้านะคะที่ต้องการทำรถคันนี้นะคะก็คือเพื่อที่จะให้กลับมาขับใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ให้คงเดิมได้มากที่สุดนะคะต้องถามอย่างนี้ครับว่าที่อู่เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเน้นที่จะให้ restoration กลับมาเหมือนเดิมหรือว่ามีคัสตอมบ้างเหมือนกันฮะได้ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะชอบแนวแบบคัสตอมนะคะก็สามารถบอกให้ช่างเนี่ยดัดแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงให้กับเข้ากับยุคสมัยแล้วก็การใช้งานได้ส่วนลูกค้าบางท่านเนี่ยก็จะเน้นความคลาสสิกคงเดิมนะคะก็จะให้เน้นความเดิมมากที่สุดก็มีแบบนั้นค่ะพยายามที่จะคุยหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ด้วยรถประเภทนี้มันเป็นรถที่ไกลตัวนะฮะถ้าอย่างเป็นรถเรโทรญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยอาจจะมีดีเทลหรือว่าอยากจะเจาะระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างว่าเจ้าของทำอะไรไปบ้างแต่รถแบบนี้นี่ก็ไม่รู้จะถามอะไรมากนอกจากพาชมตัวรถสวยๆนะฮะค่ะ
ความจริงเสน่ห์ของรถโบราณลักษณะ 70 กว่าปีแบบนี้นะคะ ก็คือตัวบอดี้ของมันเนี่ยนะคะรูปทรงของมันคือเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะ ซึ่งการบูรณะกลับมาเนี่ยมันทำได้ยากนะคะ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยและช่วงล่างเนี่ยเราก็จะเซตระบบใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้จริง เพราะว่าตัวเครื่องยนต์เดิมเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยอะไหล่เนี่ยหาไม่ได้แน่นอนในยุคนี้นะคะ อย่างยางเนี่ยดูไซส์ยางนี่ไม่ค่อยคุ้นตานะครับ อันนี้เป็นยางไซส์อะไรครับ ยางตัวนี้นะคะจะเป็นยางขอบ 15 นะคะ จะเรียกว่ายางขอบขาวปื้นใหญ่นะคะ ยางตัวนี้จะต้องสั่งจากอเมริกาเท่านั้นค่ะ ในบ้านเราไม่มีเลยใช่ไหมฮะ ไม่มีค่ะ อ๋อแพงไหมครับ เส้นหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท ต่อเส้นนะครับ ต่อเส้น อันนี้รวมค่าขนส่งอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ ใช่ค่ะรวมแล้วค่ะ แล้วล้อแบบนี้เรียกเป็นล้ออะไรครับล้อกระทะเหมือนที่เรียกกันในรถญี่ปุ่นเลยป่ะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นชุดกระทะแล้วก็ฝาตบของมันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดั้งเดิมของมันเลยค่ะ แล้วอันนี้มีติดรถมาหรือว่าต้องไปหามาครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวกระทะล้อนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญเลยค่ะ เพราะว่าบางรุ่นนะคะอย่างกระทะล้อของบิวอิกเนี่ยถ้ามีมาไม่ครบเนี่ยก็ไม่สามารถไปหาซื้อได้ เพราะว่ามันไม่มีงานรีโปรนะคะที่จะผลิตขึ้นมาใหม่ เหมือนกับพวกรถกระบะทั่วไปที่มันจะมีงานรีโปรที่ยังสั่งได้จากอเมริกาอยู่ แล้วผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยแก๊ปหน้าเนี่ยรุ่นนี้มันมีแก๊ปหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยรถพวกนี้จะไม่มีแกลบหน้านะคะงานแกลบหน้าเนี่ยจะเป็นงานสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้รถดูโดดเด่นขึ้นเท่านั้นเองค่ะ เป็นงานสร้างของทั้งอู่ ใช่ค่ะทางอเมริกาก็สร้างกันนะคะ อ๋อคือเป็นอันเนี้ยทั้งอู่สร้างใช่ไหมฮะชิ้นนี้ ใช่ แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยที่เขาเล่นรถลักษณะเนี้ยรถโบราณแบบเนี้ยเขาก็จะสร้างกันแบบนี้เหมือนกัน ใช่ค่ะก็ตกแต่งกันในลักษณะนี้ก็คือตกแต่งครบเต็มสูตรของมันเลยค่ะ อ๋อถือว่าเป็นงานตกแต่งอะไรเรียกว่าเป็นประดับยนต์ชิ้นหนึ่ง ใช่ ของรถ ค่ะ รุ่นนี้นะฮะ ค่ะ โอ้สวยมากเลยครับ อันนี้เป็นงานอะไรฮะเป็นไฟเบอร์หรือว่าเป็นอลูมิเนียม ทุกชิ้นนะคะเป็นเหล็กแล้วก็งานโครเมียมสแตนเลสทั้งหมดค่ะ แล้วอย่างกระจกเนี่ยฮะกระจกประตูกระจกบังลมหน้าเนี่ยเป็น2ชิ้นแบบนี้นะฮะมีคันไหนที่แตกหรือว่าชำรุดแล้วเราต้องมาหาเปลี่ยนไหมครับมันหายากไหมครับเนี่ย ความจริงแล้วชุดกระจกมองข้างนะคะสามารถสั่งได้นะคะ มันจะมีงานรีโปรที่ทำอยู่นะคะแต่ของบิวอิกเนี่ยค่ะก็สามารถสั่งซื้อได้จากทางอเมริกาเหมือนกันนะคะ ส่วนกระจกเนี่ยกระจกเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วต้องถอดออกนะคะ เนื่องจากมันอาจจะเป็นรอยหรือแตกหรือร้าวอะไรมาก็ตาม แต่เราก็ต้องสั่งหล่อใหม่นะคะที่โรงงานในบ้านเรา ดูคิ้วโครเมียมรอบคัน มีชิ้นไหนบ้างไหมครับที่ทางอู่สร้างขึ้นมา อย่างที่บอกค่ะโชคดีคันนี้อุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมาครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเพียงแค่นำมาจัดทรงนะคะแล้วก็นำไปชุบโครเมียมใหม่เท่านั้นเองค่ะ ชุดไฟท้ายอะไรพวกนี้ก็อยู่ครบเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะชุดไฟท้ายเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเกิดแตกหรือว่าเกิดมีปัญหาที่ชำรุดขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากค่ะเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่ารถพวกนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของเนี่ยจะห่วงมากแล้วก็จะเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เนี่ยบางส่วนถ้าเกิดว่าแตกไปเนี่ยก็จะไม่มีที่จะสามารถสั่งมาเปลี่ยนได้นะคะ แล้วด้านท้ายนี่ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระ ใช่ค่ะ เปิดได้ไหมครับ เนี่ยค่ะลักษณะของงานเนี่ยก็จะเป็นงานเก่าแบบดั้งเดิมทั้งหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเรานำมาขัดสนิมแล้วก็ไปชุบโครเมียมใหม่ จะดูได้ว่าเวลาที่เรายกเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากเลยค่ะมันจะเรายกให้สุดนะคะแล้วมันจะมีตัวล็อกของมัน ของมันเดิมๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเรายกขึ้นมามันก็จะล็อกเอง ใช่ แล้วเวลาเราจะปิดล่ะครับ เวลาเราจะปิดเราก็จะต้องยกสุดเหมือนกันค่ะ เป็นงานออกแบบในยุค 70 ปีที่แล้วนะครับ ใช่ค่ะ อย่างพวกงานตกแต่งไอ้ตรงนี้นะคะก็จะความจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นทองเหลืองนะคะ มันจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็นำไปชุบโครเมียมใหม่ นี่ก็คือมันเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเนี่ยมันกลับมาบูรณะได้อีกครั้งเนื่องจากวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเขาใช้แบบตัวเหล็กเนี่ยแล้วก็เหล็กตัวถังเนี่ยก็จะเป็นเหล็กตัวถังที่ค่อนข้างหนานะคะ ส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดเลย
ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับก็จากที่คุยไปเมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็เครื่องยนต์เนี่ยน่าจะหาอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ค่ะ นะครับก็จะใช้เครื่องเป็นเครื่อง UZ นะครับที่จะมาวางแทนคันนี้ใช้เครื่องเดิมหรือว่าใช้เครื่อง UZ ครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันค่ะก็จะเป็นเครื่องV8 นะคะเป็นเครื่อง UZ นะคะ3,900 cc นะคะตัวนี้เราก็จะเป็นเราจะวางเครื่องตัวใหม่นะคะเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็มีอะไหล่โดยทั่วไปนะคะเวลาเซอร์วิสจะได้ง่ายตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์และช่วงล่างเนี่ยเราก็จะเซตระบบใหม่ทั้งหมดนะคะแต่คงความเดิมๆของตัวบอดี้นะคะแล้วก็ภายในเอาไว้เครื่องเดิมของ Buick คันนี้เป็นเครื่องอะไรครับเครื่องยนต์เดิมๆของมันเลยเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง8สูบเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นลักษณะ8สูบเรียงค่ะขนาดความใหญ่ก็จะใหญ่กว่า8สูบลักษณะ V แบบนี้จะเป็น8สูบเรียงเพราะฉะนั้นตัวเครื่องจะยาวกว่านี้ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่อันนี้เป็นเครื่อง B ก็จะเครื่องสั้นหน่อยแต่ก็จะมีความกว้างมากกว่าค่ะแต่ก็ลงได้พอดีใช่ค่ะการจัดวางเนี่ยเราจะดูให้มันสวยที่สุดอาจจะมีลักษณะการตีท่อหรืออะไรขึ้นมานะคะทำให้พอดีกับห้องเครื่องยนต์อย่างเงี้ยค่ะเปิดออกมาให้สามารถโชว์งานได้ที่เห็นเนี่ยมีฝาปิดเครื่องนี่ก็คือเป็นงานที่สร้างขึ้นมานะฮะนะครับข้างหน้านี่ก็จะตีเป็นแท่นขึ้นมาอันนี้เป็นงานสร้างที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับใช่ค่ะก็เป็นยึดหม้อน้ำกับแผงรังพึ่งแอร์ค่ะตัวหม้อน้ำนะคะก็จะเป็นงานที่ตีใหม่ทั้งหมดนะคะส่วนพวกแอร์เนี่ยโดยปกติแล้วรถพวกนี้มันจะไม่มีพวกแอร์มาอยู่แล้วนะคะมันจะมีพวกเครื่องทำความร้อนหรืออะไรฮีเตอร์ของมันมากกว่าเนี้ยค่ะเราก็จะมาดัดแปลงโดยการนำแอร์นะคะชุดแอร์ใส่เข้าไปค่ะอันนี้วางได้พอดีเลยนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องที่เหมาะมากอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่าเครื่องตัวนี้น่าจะลงตัวที่สุดแล้วกับรถอเมริกันเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับฝากระโปรงจะต้องเปิดด้านข้างแบบนี้ใช่ค่ะความจริงแล้วสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของรถบิวอีกเลยค่ะที่ฝากระโปรงเนี่ยจะสามารถเปิดได้ทั้ง2ด้านเลยก็จะมีบิวอีกเท่านั้นเหรอฮะที่จะเปิดลักษณะนี้ใช่ค่ะส่วนใหญ่รุ่นอื่นๆก็จะเปิดด้านหน้ายกขึ้นเหมือนกันอย่างนี้ค่ะหมายถึงว่าในกรณีรถเก่งนะคะแต่ส่วนพวกรถกระบะเนี่ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นปีลึกๆหน่อยเนี่ยก็จะสามารถเปิดเป็นลักษณะแบบปีกนกได้นะคะเปิดทั้ง2ข้างได้พร้อมกันแล้วช่วงล่างเดิมช่วงล่างคันนี้เป็นระบบไหนครับช่วงล่างก็จะเป็นคอยสปริงนะคะแบบธรรมดามากค่ะแต่อันนี้เราจะดัดแปลงนะคะเพื่อให้ตัวถังเนี่ยดูเตี้ยลงนะคะแล้วก็สวยขึ้นโดยการทำช่วงล่างเนี่ยเป็นระบบถุงลมสามารถกดยกระดับต่ำสูงได้นะคะถ้าช่วงล่างเดิมเนี่ยรถจะไม่เตี้ยขนาดนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะรถจะยกขึ้นสูงนะคะมันจะทำให้รถดูแบบว่าโย่งๆนะคะถ้าอย่างเงี้ยสามารถวางเวลาจอดเนี่ยเราสามารถเตี้ยเกือบติดพื้นได้เลยค่ะก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รถดูสวยขึ้นดูเท่ขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆภายในนี้อลังการมากภายในรถรุ่นนี้ดูอลังการมากเลยนะครับดูเหมือนแผงควบคุมระบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะค่ะอย่างภายในเนี่ยมีจุดไหนบ้างครับที่ค่อนข้างยากสำหรับรถอายุ70ปีแบบนี้ค่ะความจริงแล้วเนี่ยยากทุกจุดเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวโครงเบาะนะคะที่เป็นโครงเบาะเก่าเนี่ยเราก็ต้องนำมาซ่อมแซมนะคะเพื่อที่จะทำให้ไปบุหนังนะคะใหม่ได้อันที่ยากที่สุดอันดับ1เลยก็น่าจะเป็นเกรดหน้าปัดค่ะเนื่องจากเกรดหน้าปัดเนี่ยเราจะต้องนำมาซ่อมนะคะเพื่อที่จะให้ใช้งานได้จริงซึ่งมีบางคันที่อุปกรณ์เนี่ยอาจจะชำรุดมากจนถึงขั้นไม่สามารถซ่อมใช้งานได้ค่ะสวยมากจริงๆนะครับโอ้โหอย่างพวงมาลัยนี่ฮะโลโก้ตรงแป้นตรงกลางเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นของเก่าติดรถเลยใช่ค่ะจะเห็นร่องรอยอารยธรรมค่ะครับมันจะออกเหลืองๆหน่อยซึ่งตรงนี้เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วใช่ค่ะใช่แค่อยู่ครบแบบนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับค่ะแล้วอย่างพวกมาตรวัดพวกนี้ใช้งานได้ไหมครับเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีค่ะเนื่องจากเอาไปซ่อมแล้วสามารถกลับมาใช้งานได้นะคะก็จะติดหมดนะคะทั้งเกี่ยวกับวัดไมล์ความเร็วนะคะแล้วก็เกจน้ำมันต่างๆค่ะ
เบาะก็คือเป็นเบาะของบิวอีกเลยนะคะเพียงแต่ว่าในลักษณะลายเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ตามสั่งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีของแบบภายในนะคะลูกค้าระบุว่าเป็นสีไหนเนี่ยทางอู่เนี่ยสามารถทำให้ได้ทั้งหมดนะคะลายของเบาะบิวอีกคันนี้เนี่ยก็จะเป็นลายแบบดั้งเดิมนะคะที่บิวอีกในยุคนั้นก็จะมีลายนี้อยู่นะคะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบิวอีก1947คันนี้หวังว่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับคนรักรถอเมริกันผมว่าถึงแม้จะไม่ใช่คนที่อาจจะชอบรถอเมริกันมาก่อนเนี่ยแต่พอเห็นรถสวยๆอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่าดูแล้วมองเพลินตามากนะครับอาจจะไม่ได้ครอบครองแต่ได้ชื่นชมก็ยังดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งอู่บูโรทั่งนะครับสุพรรณบุรีแล้วก็ขอบคุณคุณกนกมากครับที่ให้มาถ่ายที่อู่วันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงได้มาถ่ายรถสวยๆคันนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ